ดูหลายจังหวัดโอเคนะครับก็เป็นการแข่งขันนะครับในคู่แรกในเลขที่2นะครับระหว่างทีมบ้านหัวทะเลนะครับพบกับทีมมาโชแมน12 ปีนะครับไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพระเนจรอยากเป็นนักฟุตบอลอยากเป็นบอลไทยค่อยเก่งทีละนิดอยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝนจะฝ่าฟันก็เริ่มการแข่งขันนะฮะระหว่างทีมบ้านหัวทะเลนะครับอยู่12 ปีพบกับทีมมาโชแมน12 ปีนะครับคู่ต่อไปคู่ต่อไปไปกับลุงบ่าเฮ้ยนี่ไม่ไหวแข็งเหรอไม่มันชั่วนี่ซื้อใหม่ลูกเนี่ยหายเนี่ยลูกเนี่ยทำลูกเนี่ยหายลูกเลยไม่ยังดีแม่กิ้ววางมันได้วางมันไว้ยอดไปเร็วว่าใครบ้างยังไม่มาไปไหนพี่โต้ครับผมเขาออกได้เหมือนเดิมครับอาการมันแหละผมว่าทีมนี้การมาจะชี้ทำเป็นการมานะก้อนทำไมบอยเขาเป็นตรงกลางดิบอยเดี๋ยวจะมาแรกบอยเอาบอลลงบอยทำอะไรบอยเข้าไปด้วยเล่นเกมไม่บุ้มด้วยเกมดีเม่งบอยออกมาเข้าตรงกลางเยี่ยมชินแบงค์เอาบอลให้อยู่ลูกร้อนตะเกียงก่อนร้อนตะเกียงก่อนใจเย็นเล่นง่ายไปรอดไหมเข้าลองได้ลองไปเลยเฮ้ยใส่ก้อยลากไปเองลากไปลาก
ลูกเดี๋ยวจะโซ่มีจังหวะอยู่ลูกไปคนนึงดินี่เลยนั่นมันทำตาเชื่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวได้ที่บอกกินเดี๋ยวหาไปฟังไปดูเอาเฮ้ยเออนี่วันอาทิตย์เมื่อกี้มันปิดหวยอ้วนเลยนี่เลยเพราะว่าไอ้ที่นี่เนี่ยโอ้ไอ้ที่คืออะไรนะพี่อะไรนั่นมันทำตาเชื่อแล้วเพื่อนใส่เชื่อที่อะไรนะคุกอ่ะที่อะไรหาไปดูชื่อคือรักคนเดียวของสูงมันเอ๊ะแบบถนนหลงใช่รักเอาเองไอ้แบงค์น้อยไม่ได้เป็นคนตาเลยแล้วเอาของใหญ่ไปก่อนเลยน้อยๆเอาไว้ทีหลังนี่ของเปลี่ยนประตูเดี๋ยวบอลตายก่อนนะเงินได้300,000เอามาก่อนไอ้เชียร์แล้วทีหลังไปใช้จังหวะเครื่องมันเครื่องลงมาถอยไปรอนะรอนัดไปนู่นเลยนะมันว่างอยู่ไปดินัดไปนะที่ถังเลยโอ้ยเปิดบอลดินัดเลยเดี๋ยวมันมีจังหวะเล่นได้นะถ้าจังหวะจนตัวค่อยโต้กลับโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นเอาเลยพูดว่าบอลฟรีมาเดินมาปั้นไอ้แบงค์อ่ะปั้นไม่ได้เนาะมีแต่ของฟรีหนักดีมากใจเย็น2ได้2ลูกเดียวกันคู่นี้ก็เปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับใจเย็นถอยหลังด้วยหลังให้ต้มดูกันด้วยพอจัดไม่มากเยี่ยมเล่นเองไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรให้เข้าก่อนคุยกันรถ
ที่แล้วมันติดแข่งเลยเดินบอลเสียบายก็ไม่เคยมันมีสมัครมันมีคนสอนมันก็มันจะให้ดูไอ้ตัวสมัครเกิดมันน่าจะมานะถ้าไม่ได้ตัดสินก็จ่ายค่าประกันจ่ายไม่ตัวบอกไม่เสร็จแต่มือด้วยเอาบอลลงไปเล่นแต่ร้านใหม่ที่ได้เต็มที่นะ90 คูณ 45เลยนี่เอา100เลยเข้าไปตรงกลางคุณ สร้างบ้านอยู่ด้วยยินดูซ้ายคุณกล้าเล่นมันปั่นที่ร้านเจ็บอ้าวเฮ้ยเกี่ยงกันอีกคุณเล่นตรงกลางคุณยิงเบงนอนหน่อยเลยเดี๋ยวตรงไปเลยลูกคุณเดี๋ยวเองไม่เป็นไรพุ่นเล่นบอลอย่ายิ้มมากนี่พุ่นเอาบอลหน่อยแข็งกว่าเยี่ยมพุ่นอย่าให้ออกไปเองไปสุดคุณหาที่วางดิไปเองคุณยิงอ่ะที่เหมือนวันนี้อ่ะวิ่งข้ามถนนเบาๆคุณไอ้นัดถอย19เลยนัดคุณแปลบอลหน่อยคุณช่วยรถหน่อยนะแค่นั้นแหละคุณแล้วแม่งหมดแรงแล้วตุ้น
บอกหน่อย บังหน่อยบางแขนบางหลังเขา ขยับดิขยับขยับ ง่ายดีคุณหน้าอย่าทงไว้ถึงหลังเลยไว้ใจเย็นใจเย็น คุณเข้ามาตรงกลางล้วงบอลนี่ไม่ได้ทางออกมานี่ ยืนอยู่เปล่า แล้วคุณแถวสองอะไรยิงระยะไกลก็ได้ทำไมก็ต้องลากไปสุดรับมาเร็วลูกทันไงบอลรับเอาบอลก่อนถือหลังอีกเดียวบอลคุณสหายที่มันจะได้เล่นบอลหน่อยมาเองเอามาดิเอารับใจเย็นหน้าไปคุณอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปง่ายบอลเลยเจ๊เลยแบงค์เอาหน้าไปเลยโอ้โหเก็บเดี๋ยวมีพื้นที่มีเวลาอยู่ลูกเล่นหน่อยเกมมันเรียบครับบ้านต่างเล่นด้วยไปคนเดียวดิเย็นฉีดน้ำตู้เก็บแล้วจะเก็บมันแล้วลืมตาด้วยลืมตาด้วยตาบอกได้ไงนะเจ๊หัวนะอกนั่นโอ้ยตายบ้านตีบ้านสองโคตรเยอะลูกสาวยิงไปเฮ้ยบนแฝดขึ้นมาหนาเลยอยู่เนี่ยเลยทางหนาไปได้ลงไปในหนาหน่อย
ไม่ได้แล้วเขียนทีวีแบบ5,000บ้านออกตัวข้างหน้าหน้ามันเรียนเขาห้ามตรงนั้นดิอ๋อห้ามเลยใช่ไหมตู้จอดเอาบอลก่อนแจ้งเอาบอลเปิดไปเอาไปเอาไปเอาไปโดนเลยเต็ม บิว ซูมเลยบิวต้องใช้หัวเคลียร์ก่อนดิไม่ใช่ต้องแต่ใช้แต่เท้าบ้านต่อไปบ้านเข้าใจเนี่ยเขาเป็นคนตั้งเตะแทนที่จะเป็นแข่งเอาแล้วนะบังไว้บังเอาไว้บังไว้เขาไม่ยอมหัวดูตัวมาเลยดูตัวมาด้วยโอ้พอไม่พอแต่ไม่พอเอาไปว่าอย่างนี้ไปลูกเพื่อนไปได้มาเชื่อลงมาเอาไปคนเดียวสอนลูกเฮ้ยไปตัดไปตัดเฮ้ยเยอะไปหรือเปล่าอีกคนหลังก็เว้ยหรือเปล่าเย็บลงมานี่ช่วยได้เย็บเราก็มุดกันขายาวนะระวังขาขาลงมาช่วยได้เลยขาลงมาเย็บขาลงมาเย็บเอาไปดีแล้วหายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆสักเป็นเพลงเลยเขาเร็วกลัวบอลนี่โตกลัวไอ้บอลตายแล้วสวัสดีครับอ๋ออาจารย์
ของผมได้ครับเฮ้ยเขา2 ปีครับปีแรกเรียกผมจ่ายเป็นค่าสมัครได้ไปตรงไปเอาโอนเป็นค่าประกันได้ใช่ครับยิงการแก้แล้วก็อันนี้เล็กอีกครับครับโอเคเนาะน่าจะหมดก่อนน่าจะแก้แล้วที่สุดท้ายน่าจะไปยืนพื้นคนไหนคนไหนครับไหน ตัวที่เป็นตัวแต่ว่าแยกไปอีกแล้วไงเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวก็ไม่เอาแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าเรียนให้คนให้ผมดูทำผมอยู่ตรงหน้าบ้านข้าวเข้าไปในตรงมีโพงเนื้อที่ใส่สายลมพอใส่สายลมปุ๊บก่อนจะถึงเพื่อตอนขวามือก่อนหน้านั้นดูจะมี4 เหลี่ยมตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยบ้านผมไม่ไกลกับแล้วผมอยู่หนองตะขบอะไรทำตรงนั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะที่นี่ก็จะหมดแล้วก็ยาลงปุ๊บน้ำลงเสาตั้งปุ๊บเดี๋ยวว่ามีโอกาสจะเอาได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมทำอันนี้เพราะว่าเฮียจ้างจะให้ทำเราทำที่แบบบริษัทเลยจะส่งผลที่จะมีผลเอฟซีจะส่งเงินที่สื่อเราจะทำอาคารที่ทำเลยก็คือจะต้องเตะดีก่อนทำอะไรนั่นแหละไม่ใช่ดีแค่ไอ้ว่าแต่ทำต้องทำไปแล้วต้องเป็นที5ใช่พี่โต้งก็เริ่มเลยเอ้านะครับอุ้ยวะอุ้ยโทษทีอาจารย์เจอไหนเนี่ยโอ้ยนี่โอ้ยถ้าโดนเข้าไปนี่ไม่เป็นไรนะครับอาจารย์จะยักกันแน่นหน่อยลงมาดิลงมาช่วยเขาเนี่ยมาเลยคนเนี้ยหน่อยใครไม่ให้ก็ดูกันแล้วก็จะช่วยกันสนับสนุนให้สวัสดีเชื่อจากคนอื่นเราก็ใช่เราก็สวัสดีไอ้เด็กที่จะขายให้จะน่าจะมีคนเยอะดูเขาด้วยไอ้เจ๊ตามที่ต่างดูเจ๊ด้วยจะมาทำกับผมโดยตรงเรื่องนี้สวัสดีปี13ครับอันนี้ฟังบริหารจัดการบ้านสั่งหน่อยครับผู้จัดการทีมแต่จริงแล้วดูเพื่อนด้วยไอ้คุณมันนั่นรับขึ้นมาเลยกับสปอนเซอร์ในเสื้อแข่งแกเฉพาะสปอนเซอร์เนี่ยแกเลือกตัวไม่ได้เจ็ดเขาหวานเขาคุณมาทำเสือตัวใหญ่ไปแล้วตัวใหญ่เล่นนะตัวในตัวเล็กกับปีสองคนก็จะเล่นผมทำธุรกิจเอาบอลรถไปเลยอันนี้ผมมีเอกสารเลยถึงมาเอาบอลแค่ก้าวเดียวไอ้คุณตั้งรับเอาผมตัวนี้เย็นเขามาเท่หนึ่งผมเอาทีละ15,000เย็นจะกินเย็นไหมแล้วก็ไปยืนก็ติดใต้ให้ใต้แล้วก็เสื้อตัวต่างๆนะครับก็รู้อยู่เพราะว่าแกกับผมสนิทกันถ้าไม่สนิทผมแบงร้อยเขาจะแยกครับแต่ตอนนี้คือที่เขาจะให้มาเป็นเสื้อเปล่าเพราะว่าเสื้อเปล่าของว่าจะมีแค่โลโก้กับปากกาที่เหลือเขาให้เราหาสปอนเซอร์ก่อนผมก็ทำตอนหลังจากที่ทำว่าผมเตรียมเยาวชนเด็กได้หมดเลย10 ปี18 ปีเนี่ยทำไปเลยเขาเล่นทีมพวกผมพวกเนี่ยมันจะมีทางการได้มีทุกเรื่องเลยนี่ผมมีสนามเองเลยผมเปิดสอนแล้วไอ้จินไปหลังเลยให้บิวขึ้นมาไม่กินนอนเจ็บท้องก็เด็กที่เยอะเพื่อให้อยากสมัครก็จะทำเขาเป็นอยู่แล้วเดี๋ยวเป็นเซนครับพูดแรก
ปีที่สองเลยเอาโอเคครับแก้วกับเป็นมาดีก็เลยเอาเป็นวัดครับดีไปจริงวัดไปไหวเจนอันดับแรกเลยคือว่าจะคุยยากสั่งเสาไปแล้วนะเจนถอยหลังอีกทีเบี้ยวตรงกลางนะตายแล้วนะเพราะว่าผมไปเรื่อยของบอลเกินโอกาสเดินได้ก็เดินกันเรื่องนี้ก็จะทำให้ดีกว่ายังไงรบกวนก็คงกลับมาแล้วแต่ต้นวันเกิดนี้ผมก็จัดการที่ภาคสั่งที่เราแรกจัดการยาวเฮ้ยดูเบอร์18เขาที่นั่นน่ะเนี่ยเบอร์18เขาไหมล่ะดูหน่อยดูเอาไว้โอ้คุณเข้ามาตรงนี้ดิเฮ้ยมันไม่ใช่ไหนเจ๊เฮ้ยมันอยากแย่แล้วของไม่แย่แล้วมันไม่ยับขาละอยากจะเดือดตัวไปดิมันแดงมาแน่เฮ้ยเฮียโอ้โหดูเลยสิมันเสียงโอ้โหเราได้ลุกไปหน้าไม่ใช่สัญญาผมไม่รู้ว่ายังไงนะผมบอกกับปอพอดีกับปอขอบคุณมากที่ผมทำก็ประมาณนี้เราไม่ได้ใช้ไปดูผมเลยขอบคุณเนี่ยที่คุณไม่เอาประมาณอีกแบบทำอะไรอื่นปวดไปหมดเลยอ่ะเจ๊มาแล้วเจ๊มาไหมเจ๊มาไหมจะบอกเติมเยอะแล้วเพิ่มเยอะเดี๋ยวจะถามว่าผมจะเงินกำลังใจกำลังจะไปที่สนามเทศบาลไปออกแต่ผมใช้โซลาร์เซลล์นะผมใช้โซลาร์เซลล์เลยเอาแต่เอาเยอะผมมี3 ฝ่าย12 ต้นผมใช้โซลาร์เซลล์เอาหลักไฟยังอันนี้ยังไม่นึกถึงตรงนี้เอาให้ตั้งเสาครับชีวิตได้เพราะว่าต้องตัดไข่เพราะว่าตัดไข่ลงเอาหน่อยมันพูดหน่อยเว้ยมาหา40 บาทเป็นนั่นยอดไม่ใช่ผลไปแต่ผมจะประหยัดได้กระดาษว่าครับได้ปืนอาจจะเอาธรรมดาก็ได้คือยังลงทุนมากให้2 นาทีที่เอามาเผื่อผู้ขับเดี๋ยวเราโอ้ไปเผื่อบ้านสั่งหน่อยลูกนาโก้ต้องทำทำการปกติว่าคนจ่ายเลยทุกอย่างไม่คุย
อ๋อได้ครับจะไปคุยกับทีมของหวานจะขอเตะเขามาเขาถึงเตะอ๋อเตะอาจารย์เขาไม่ใช่เหรอเตะทีมอ่อนนะเอาไปคุยนะตัวนี้เล่นเก่าด้วยเล่นเก่าไม่ดีเลยดอททางมาดิดอทดอทไปเดียวโอ้ทำไมดีนะครับตัวต้นใหญ่กว่าเขาตรงนั้นแทง เท่าไหร่แล้วศูนย์ใช่ไหมแดงกำแพงเด้ถึงได้โบเตะเขาโบเลยปูนข้างหลังนั่นน่ะปูนดูก่อนดิมาเราไม่เกี่ยวแม่ปั้นถอยอีกปั้นถอยอีกถอยมาอีกใครจะได้เกี่ยวนี่ถอยมานะผ่านไปได้ตัวนี้เล่นพอไม่เยอะตลอดบุญถอยมาครับมองกูเองนาฬิกาพี่เด้อสายนาฬิกาผมขาดได้ไหมแดงปั้นรถจานไอ้ตัวนี้ที่หายไปคือเจ้าหอนะครับนัดโอ้โหที่บอลเลยกูเป็นไงเป็นไงด้วยบุญเอาบอลสิลูกใกล้ๆแค่นี้เองลูกได้ไม่มาทุกคนครับจะมาทำไมก็ได้ดินขอใต้ลูกให้ตีไปไปขอเขาว่าไปเอาเขาว่าไงจะไปคนเราเดี๋ยวเราไปขายจ่ายโอ้ใครรู้ยิงกูไม่ได้เตะเลยห่างเลย
1-0ครับสีฟ้านำครับ แรงๆไป ยิงเข้าแถวนะครับก็จะกันละกันนะครับจบการแข่งขันแล้วนะครับผลปรากฏว่าทีมหัวทะเลบ้านหัวทะเลชนะไป1-0นะครับชนะทีมมาโชแมนนะครับต่อไปยังเหลืออีก4 นัดนะครับในแต่ละทีมนะครับไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับ